ใช้ดาบเป็นบอดี้การ์ดนะคะใช่แล้วก็ฟาดกัน The Project ที่งาน Y Entertain Award นะครับซึ่งเราจะเปิดยาวๆให้ฟังรอบหนึ่งนะครับสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับเชียร์เองนะคะงงอะดิทำไมบล็อกนี้มีหนูมาเปิดคลิปหลักงงวันนี้จะมีเพอร์เซสกับบริสจะซ้อมงาน Y Entertain ด้วยกันแล้วก็หนูได้รับมอบหมายหน้าที่ในการคิดท่ากับปาล์มคิดท่าเต้นในท่อนเชื่อมที่ทำใหม่โดยพี่จังนะคะว้าวเราดูนะคะทุกคนสวัสดีครับผมก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมกับบรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้เรามีชื่อช่วงแล้วครับซึ่งครั้งที่เราถามแฟนคลับไปว่าเราอยากจะได้ชื่อช่วงอะไรเงี้ยว่าเราอยากจะเล่นช่วงตอนที่เราทำเพลงเรียกว่าอะไรดีซึ่งทุกคนก็มีเสนอกันมาเยอะมากแล้วเราก็ไล่ดูทุกอันเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราติดใจอันนี้แหละเราก็รู้สึกว่ามันเรียกง่ายแล้วก็น่าจะได้ใช้เข้าปากที่สุดด้วยแหละเป็นชื่อแบบง่ายๆเลยครับแบบซิมเพิลชื่อว่าจังออนซาวนะครับผมขอบคุณพีเซสทุกคนมากๆเลยนะครับที่โหวตชื่อกันมาให้นะครับน่ารักมากๆเลยไล่ดูทุกอันเลยชอบมากๆขอบคุณครับก็มาครับ officially this is Jangon Sound นะครับผม so for today we're gonna go through the project ที่งาน Y Entertain Award นะครับผมก็จะเป็นโชว์พวกเรา Perses กับ Wiz ด้วยกันนะครับมันจะเป็นว่าเป็นช่วงเชื่อมอะไรเงี้ยก็เปิดโปรเจกต์ให้ทุกคนดูกันนะครับเพราะว่าเราอัดไม่ทันตอนที่เราทำนะครับโอเคครับผมก็มาดูไปทีละพาร์ทกันเลยนะครับก็นี่โปรเจกต์นี้เราเขียนว่าช็อปบริการนะครับมันก็จะเป็นช่วงท้ายของเพลงช็อปแล้วเราก็เลยบอกว่าเห็นมันเกมมับคงเกมมับก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามันจะเชื่อมกับบอดี้การ์ดได้มันก็จะเป็นคำที่มันย้ำเลยคุกเกมมับบอดี้การ์ดคอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยว่าเลยจะเหมือนเอ็กโคคำอีกทีหนึ่งแล้วก็เอามาเล่นต่อมันก็จะเป็นบอดี้การ์ดแล้วก็เป็นบอดี้การ์ดแล้วก็เข้าพาได้เป็นโชว์รวมแล้วก็ตามสไตล์เราครับรู้สึกว่าเส้นลายเบสของตัวเพลงบอดี้การ์ดมันค่อนข้างชัดที่บอกว่ามันจะเดินอยู่รอบทั้งเพลงเลยเราก็เลยเอาตัวโน้ตนั้นเลยมาเดินในช่วงแรกก็จะเป็นแบบเป็นซาวแบบเรียกว่าซินอะไรสักอย่างแล้วก็ตุ้มมันเบอร์ดี้หลักแล้วก็ปกติเวลาที่เราทำโชว์ร่วมกับวิสเราจะมีการดีไซน์โชว์ใหม่ตลอดแล้วก็น่าจะมีแบบตุ่มนิดนึงแบบอารมณ์แบบว่าให้มันเก็บบีทหนักๆได้แล้วก็เป็นเหมือนกองสนามนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวจะเปิดยาวๆให้ฟังรอบนึงนะครับBodyguardขึ้นแบบเป็นบีทแล้วก็เชื่อมเข้าบริการแบบแยบยลก็ขอขอบคุณค่ายนี้ที่ให้โอกาสผมมาทำบีทที่เป็นสำหรับโชว์ในงานใหญ่แบบนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็หวังว่าครั้งหน้าจังงอนซาวน์จะได้เจอกับโจทย์ใหม่ที่ท้าทายขึ้นหรือว่าอะไรต่างๆก็หวังว่าทุกคนจะชอบผ่านนี้กันนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบทั้งท่าเต้น performance ที่พวกเราตั้งใจเตรียมมาให้ทุกคนแล้วก็รวมไปถึงดนตรีที่ผมทำด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูครับผมจังงอนซาวน์เจอกันคราวหน้าครับ let's goอันนี้ก็เป็นหุ่นไปแล้วนะคะขอดูได้ไหมคะว่าตอนนี้ progress ไปถึงไหนแล้วปึ้งแล้วก็ลงแล้วใครจะเต้นตามได้ท่าแบบนี้ต้องใช้ดาบเต้นบอดี้การ์ดนะคะใช่แล้วก็ฟาดกันสวัสดีค่ะ Cheers Biz ค่ะอันนี้มาพูดถึงเรื่องที่หนูกับปาล์มคิดท่างาน Y Entertain นะคะหนูจำได้ว่าทั้งสองคนติดธุระทั้งคู่แล้วก็ต้องคิดท่าภายในเวลาที่จำกัดมากๆพวกหนูก็เลย
ระดมสมองกันแบบว่าจัดบล็อกกิ้งทั้งหมด10คนต้องจัดยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆก็ไม่เคยจัดบล็อกกิ้งคนเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะหนูก็เลยเสนอไอเดียของหนูไปว่าให้วิสอะมอบดาบให้เพอร์เซสและให้เพอร์เซสเต้นต่อหนูว่ามันน่าจะเป็นภาพที่น่าจดจำดีเหมือนแบบเราส่งมอบดาบของตระกูลให้กับบอดี้การ์ดแล้วก็เลยเสนอให้ปาล์มว่าแบบเดี๋ยวเราทำท่าอย่างนี้ดีไหมอย่างงี้แล้วปาล์มก็คิดท่าคือมันจะเป็นแบบว่าท่าวิสก็เป็นท่าผู้หญิงที่ไม่มีดาบของปาล์มก็จะเป็นท่าของเพอร์เซสที่ถือดาบเต้นไปด้วยอะไรอย่างงี้สวัสดีครับผมปาล์มเพอร์เซนนะครับผมก็ได้รับมอบหมายจากทางค่ายนะครับให้ออกแบบท่าเต้นแบบช่วงเชื่อมระหว่างเพลงช็อปไปบอดี้การ์ดก็มีคู่หูก็คือเชียร์วิสนะครับรู้สึกว่าซิงกันไวเพราะว่าผมก็จะคิดท่าในมุมของผู้ชายครับมันจะเป็นท่าคู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับพอได้ท่าแล้วก็เหมือนเอามาแมทช์กันซึ่งมันก็ออกมาได้ดีมากๆครับซึ่งไอเดียที่แบบเอาดาบมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยคือเชียร์เสนอมาว่าแบบเต้นคู่กับดาบอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะดูเท่มากผมก็เลยว่าก็น่าสนใจนะก็เลยแบบเป็นท่าตามที่ทุกคนเห็นเลยครับมันจะมีความยากนิดนึงเหมือนผลัดกันช่วยกันคิดแล้วก็แบบคนนึงก็คิดท่านี้คนนึงก็คิดท่านี้แต่หนูว่าปาล์มคิดท่าค่อนข้างที่จะเร็วมากหนูเชื่อว่าถ้าหนูคิดเองคนเดียวเนี่ยน่าจะเครียดกว่านี้มาก ผมจะมีวางแพทเทิร์นแล้วก็มีท่าเต้นเซตสุดท้ายเลยครับถ้าแบบผู้หญิงเต้นแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เชียร์ก็จะแบบค่อยๆปรับอะไรเงี้ยครับมีครูมาช่วยปรึกษาด้วยค่ะตอนสุดท้ายที่เราต้องเอาดาบคืนมาคือหนูรู้สึกว่ามันยากมากตรงที่วิสเต้นช็อปเสร็จปุ๊บต้องถือดาบมาเต้นกับเพอร์เซสต่อยังไงให้ไม่ฟาดกันแล้วก็ต้องเอาดาบไปเพอร์เซสเอาดาบคืนมาวิสเอาไปเก็บอะไรเงี้ยหนูว่ามันยากมากเลยถ้าผู้ชายก็จะมีแบบลงพื้นมีแบบหมุนแบบตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนก็ยากจังพอเต้นแบบเป็น5คู่แบบยืนเรียงกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมีท่าเซตสุดท้ายที่แบบเป็น V อย่างเงี้ยแบบมันอิมแพคมากๆครับหนูเพิ่งรู้นะวันที่เราต้องซ้อมรวมกันแล้วหนูก็เพิ่งได้ฟังเพลงวันนั้นเลยเหมือนกันค่อนข้างที่จะรีบมากๆ แต่เพื่อนเก่งมากเพราะเพื่อนจำได้ทั้งหมดภายในชั่วโมงนั้นเลย Amazing ซึ่งรู้สึกว่าออกมาค่อนข้างดีคือหนูภูมิใจ หนูภูมิใจมากๆ How do you feel about the dance รู้สึกว่าแบบก็เชียร์ทำได้ดีมากแต่หนูไม่ได้เก่งเท่าเชียร์เดี๋ยวอยู่เก่งค่ะมันยากมากทุกคนมันยากมากคือปกติอะวิสเต้น5 คนกระดาษมันน่ากลัวอยู่แล้วแต่พอมันเป็นเพอร์เซนต์5 คนที่ถือดาบและเป็นจอมทำลายล้างใช่ปะน่ากลัวมากกว่าพวกเราแล้วเรายืนในห้องแคบๆมันก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยดาบอยู่นี่อุ้ยดาบอยู่นี่พี่จังเก่งมากๆเพราะว่าตอนพวกหนูคิดท่าพี่จังหันมาบอกว่าเฮ้ยให้พี่เพิ่มเสียงดาบเสียงอะไรให้เปล่าอย่างงี้ทำให้ท่าเต้นมันเข้าท่ามากขึ้นอีกแบบชัดเจนกับท่าเต้นมากขึ้นเฮ้ยนี่ล่ะการทำงานร่วมกัน yes. เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะว่าวันงานจะโชว์เป็นยังไงสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ Y Entertain Award นะครับผมก็คือเป็นงานประกาศรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆส่งท้ายปีนะครับและตรงนี้เรายืนกันอยู่บนเวทีที่เป็นรูปอะไรตัววายนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาบล็อกกิ้งกันเพราะว่าเราเนี่ยได้มีโชว์พิเศษก็คือการเต้นคู่กับวิสโดยมีปาล์มและเชียร์เป็นโคโรกราฟเฟอร์ใช่แล้วความพิเศษคือเราได้ถือดาบแล้วก็เพิ่งบล็อกกิ้งไป1 ชั่วโมงเต็มกับเพอร์เซนต์ไงถูกต้องแต่บรรยากาศเป็นไง
เขาเรียกว่าส่งไม้ต่อให้เพอร์เซสหน่อยเพราะว่าเพอร์เซสเนี่ยเขาไม่เคยจับอุปกรณ์เลย ใช่เขาต้องมีอะไรติดตัวบ้าง พี่กิตรู้สึกไงถือดาบแล้ว มีความสุขมากผมฟินมากในการเต้นถือดาบเต้น ถึงแม้จะเป็นแค่ ฝันเป็นจริง 18ถึง28ก็ตาม แต่เราแฮปปี้มากครับ ก็ยากตรงที่เราต้องระวังไม่ให้ไปจิ้มหน้าใครครับผม เป็นมือใหม่สำหรับดาบสุดๆ ใช่ใช่แล้ว ถ้าเกิดว่าทุกคนสงสัยว่าจะเป็นยังไงกันก็ไปรอดูวันจริงได้เลยครับ เมื่อวานเราก็เพิ่งมาซ้อมไปนะคะเมื่อคืนแล้วก็วันนี้เป็นวันโชว์แล้ว ก็วันนี้ตอนนี้พวกเราก็ตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับ ไปรอดูโชว์ของพวกเราต่อนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนนี้เราเดินพรมเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะมีโชว์สุดพิเศษนอกจากเราแล้วเราจะ X กับ p e r s e ด้วยค่ะนั่นมารอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเจอกันบนเวทีนะคะ เย้โหผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก จบกันไปแล้ว มีความสุขครับที่โชว์ตัวเองได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆแบบนี้ครับ รู้สึกว่าเพื่อนเก่งมากที่เต้นท่านี้ได้นะคะ แล้วฝั่งเพอร์เซสล่ะคะคุณกัดบุย เขาก็ตื่นเต้นมากครับเป็นครั้งแรกที่ได้เต้นกับอุปกรณ์นะครับผม คือเขาบอกว่าห้ามโดนพื้นก็คือห้ามเอาดาบโดนพื้นพวกเราไม่มีใครทำโดนเลยเพิ่งจะมาเป๊ะวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้ถือดาบนะครับ แต่ว่าต่อไปไม่ถือแล้วดีกว่า เป็นไงบ้างอะ สนุกครับสนุกก็ทุกคนมาดูเยอะมากแล้วก็พี่ๆในวงการเยอะมากตื่นเต้น เพราะว่าพี่ๆดาราเบอร์ใหญ่ก็เยอะ ครับผมใครอยากฝากแบบอยากพูดอะไรอีกไหม พี่ว่าพี่เมย์อยากพูดมากไม่ไหวแล้ว ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย